started to get really sick. Something. ในช่วงหนึ่งการไปตั้งแคมป์ในสถานที่ผีสิงนั้นเป็นที่นิยมอย่างมากในต่างประเทศสองหนุ่มเพื่อนรักชาวอังกฤษก็อินเทรนด์และได้ขับรถเดินทางเพื่อที่จะไปตั้งแคมป์ซึ่งสถานที่แห่งนั้นมีชื่อว่ากระท่อม Ghost Face แน่นอนว่ามันก็ต้องมีเรื่องของผีเข้ามาเกี่ยวข้องพวกเขาเองก็เป็นยูทูบเบอร์สายสำรวจและล่าผีอยู่แล้วจึงได้สนใจที่นี่เป็นพิเศษจนตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินพวกเขาจึงได้ก่อไฟเพื่อหุงข้าวปลาอาหารในการประทังชีพแล้วเรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นเริ่มต้นจากตอนนี้ที่ได้มีเสียงของใครบางคนร้องเสียงดังขึ้นมาเรียกหาพระเจ้าแต่ดูเหมือนว่าหนุ่มแว่นที่กำลังตั้งใจก่อไฟอยู่จะไม่ได้ยินเสียงนั้น This is a well-requested video. We are in fact actually beside cottage ruin, very, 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 very old. What's the one right over there? We just need some fire starter. นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันเมื่อซูมวิดีโอเข้าไปในสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ไม่ไกลจากจุดที่พวกเขาตั้งแคมป์จะเห็นว่าในตอนนั้นได้มีรูปร่างสีขาว2 คนกำลังเดินผ่านประตูของสิ่งปลูกสร้างนั้นไปอย่างรวดเร็วไม่แน่ว่าสิ่งนั้นอาจจะเป็นผีที่สิงอยู่ที่นี่ก็ได้เพราะสิ่งปลูกสร้างนั้นก็คือกระท่อมผีสิงที่พวกเขากะว่าจะเข้าไปสำรวจกันในคืนนี้นั่นเองกลางดึกคืนนี้เป็นช่วงที่มีบรรยากาศฝนตกและมีอุณหภูมิติดลบอากานี่เห็นว่าบรรยากาศกำลังดีเขาจึงได้เดินขึ้นไปภูเขาแห่งหนึ่งของอินโดนีเซียเนื่องจากว่าข้างบนภูเขาลูกนั้นชายหนุ่มได้ยินมาจากปากของพรานป่าว่ามีผีที่ชอบออกมาล่าสัตว์กินในตอนกลางคืนและผีเหล่านั้นก็มักจะออกมาหลอกเหล่าพรานป่าที่ไปแย่งเศษซากสัตว์ของมันอีกด้วยอากานี่ได้เดินไปตามเส้นทางที่ถูกทำไว้และก็ต้องระวังเป็นพิเศษเพราะไม่รู้ว่าจะมีอะไรโผล่ออกมาบ้างเมื่อเดินมาถึงตรงนี้จู่ๆก็ได้มีกิ่งไม้ตกลงมาบนหัวของเขาทำให้หนุ่มอินโดรู้สึกตกใจขึ้นมาเล็กน้อย Aku sambil ngelap HP. What the? Bentar, ular bukan nih. จนอีกไม่กี่นาทีต่อมาเขาก็ได้มองเห็นกับรูปร่างของคน2 คนที่กำลังเดินและยืนนิ่งอยู่เบื้องหน้าสังเกตจากลักษณะท่าทางแล้วอากานี่ก็มั่นใจเลยว่า2 คนนั้นต้องเป็นผีที่พรานป่าบอกแน่ๆครั้นจะเข้าไปดูใกล้ๆจังหวะนั้นเองก็มีผีตนหนึ่งได้ลอยขึ้นไปบนอากาศอย่างน่าขนลุกยังเหลือผีอีกตนหนึ่งที่ยืนอยู่ด้านหน้าชายหนุ่มรีบวิ่งเข้าไปหาสิ่งนั้นหวังว่าจะจับเอาไว้แต่ทันทีที่เขาได้ยื่นมือออกไปผีตนนั้นก็ได้หายวับไปต่อหน้าต่อตาของเขาทำเอาอากานี่เสียดายไม่น้อยถึงแม้ว่าคืนนี้อากาศจะมีหิมะปกคลุมไปทั่วพื้นที่แต่โมก็ได้ตัดสินใจที่จะเข้าไปสำรวจในบ้านหลังหนึ่งที่เขาได้ข้อมูลมาจากในอินเทอร์เน็ตว่าบ้านหลังนี้มีปีศาจภายในตัวบ้านนั้นดูซอมซ่อไปมากแล้วเนื่องจากคนเก่าที่เคยอาศัยอยู่ถูกปีศาจรบกวนจนต้องย้ายหนีออกไปตรงจุดนี้โมได้สังเกตเห็นตู้บางอย่างที่ถูกทำเอาไว้เหมือนเป็นกับดักเจ้าของบ้านคนก่อนคงทำไว้เพื่อป้องกันปีศาจYour hand in front of you, it's crazy, but I think I see the house. Just so, I think if I turn off the lights, we can probably, yeah, there's the house right there. That is, whoa. This place still looks as creepy as I last left it. Oh, that's a booby trap. What the fuck? This whole cabinet is tilted towards me, and it's just held on by this piece of wood. หลังจากนั้นชายหนุ่มก็ได้เปิดแอปพลิเคชันสื่อสารในมือถือซึ่งเขาต้องการที่จะคุยกับสิ่งนั้นการสำรวจผ่านไปกว่า20 นาทีขณะนี้ก็เริ่มมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นแล้วเมื่อจู่ๆโมก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังออกมาจนทำเอาเขาและทีมงานต่างอุทานออกมาด้วยความตกใจ I just found this bag
And this looks like a bloody blanket. This was the kid. This was the kid stuff. Yeah. Oh! Fuck's sakes. You guys okay? Yeah. That was a loud fucking noise. เขาจึงได้เดินไปหาต้นเสียงนั้นพร้อมกับเปิดกล้องเพื่อค้นหาสิ่งแปลกปลอมที่วนเวียนอยู่แถวนี้ซึ่งในกล้องนั้นมันก็ได้จับภาพบางสิ่งได้หรือสิ่งที่เขาตามหาอาจจะอยู่ในนี้จริงๆจากนั้นโมก็ได้ล้มลงอย่างรุนแรงราวกับว่ามีบางสิ่งที่มองไม่เห็นได้ผลักหรือดึงเขา This up there in the ceiling. Oh, what the hell? It's like, yeah, and it's like getting bigger too. See that noise? Oh, look, there it is. Sitting right by the couch. Right on the ground. I wonder what's gonna happen. Whoa. Take a look at the wall and my shadow as I was being pushed or pulled by something that you can't even see. จนช่วงสุดท้ายของคลิปที่โมได้พูดอธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นปรากฏว่าขณะนั้นได้มีศีรษะของบางสิ่งที่มีลักษณะคล้ายกับหัวกะโหลกโผล่ออกมาที่บานหน้าต่างโดยที่โมและทีมงานไม่ได้สังเกตเห็นสิ่งนั้นชะโงกออกมามองที่โมอยู่ชั่วขณะหนึ่งก่อนที่จะค่อยๆหลบหายไปแล้วไม่โผล่ออกมาอีกเลยเป็นไปได้สูงว่าศีรษะดังกล่าวอาจจะเป็นปีศาจที่เหล่าทีมงานกำลังตามหาตัวกันอยู่ Happened to me the last time that I was here. I started to get really sick. Something started to get a hold of me. Things went completely to shit. And this is exactly. Hello? บ่อยครั้งที่เราจะเห็นผีจากต่างประเทศออกมาเป็นเรื่องราวของตู้เสื้อผ้าซึ่งมันก็มีหลายเหตุผลที่ทำให้เรื่องมันเป็นแบบนั้นไม่ว่าจะเป็นการที่จิตสุดท้ายของผู้ตายอยู่ที่ตู้เสื้อผ้าหรืออีกหนึ่งเหตุผลก็คือการหลอกในตู้เสื้อผ้าจะเพิ่มความกลัวและความอึดอัดให้กับผู้ถูกหลอกเนื่องจากข้างในตู้นั้นมันแคบมากจนหาทางหนีทีไล่ไม่ได้และคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่เจ้าของห้องนี้ได้ยินเสียงดังมาจากตู้เสื้อผ้าของเขาจึงได้รีบไปเช็คดูว่าเกิดอะไรขึ้นเขาค่อยๆแง้มประตูออกมาก่อนที่จะมีใบหน้าสีขาวโพลนคล้ายกับใบหน้าของเด็กโผล่ออกมาจากตู้อย่างน่าตกใจทำเอาชายคนนี้ถึงกับต้องรีบปิดแล้วถอยหลังออกมาพอตั้งสติได้เขาก็ได้กลับไปดูอีกครั้งแต่เมื่อเช็คดูรอบๆแล้วชายเจ้าของห้องก็ไม่เห็นใครที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าเลยทำให้เขาเกิดความสงสัยว่าสิ่งที่เขาเจอไปเมื่อสักครู่จะใช่ผีหรือไม่ถ้าใช่จริงแล้วผีตนนั้นเข้ามาอยู่ในห้องของเขาตั้งแต่เมื่อไหร่กันทุกๆคืนชายคนนี้มักจะนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่ามีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งบานตู้เสื้อผ้าของเขาที่ตั้งอยู่ในห้องมันชอบเปิดเองแบบโพลเตอร์ไกด์อยู่หลายหนแต่เมื่อชายหนุ่มได้ไปตรวจสอบเขาก็ไม่เห็นอะไรที่ผิดปกติแต่ในวันนี้กลับแตกต่างออกไปเพราะเหตุการณ์ที่บานตู้เสื้อผ้าเปิดครั้งนี้มันน่ากลัวจนเขาถึงกับเก็บเอาไปฝันร้ายจึงนำฝันนั้นมาทำแอนิเมชันให้ดูว่ามันน่ากลัวแค่ไหนซึ่งในความฝันนั้นชายเจ้าของห้องได้เจอกับบานตู้เสื้อผ้าที่มันได้สั่นอย่างรุนแรงเขาคิดว่าคงจะมีอะไรอยู่ข้างในนั้นจึงได้เปิดไปดูแต่ในตอนแรกข้างในนั้นกลับว่างเปล่าจนกระทั่งที่ได้หันไปมองทางด้านซ้ายชายหนุ่มก็เห็นกับขาของบางสิ่งที่มีลักษณะที่ยาวมากอีกทั้งผิวของสิ่งนั้นก็ดูแปลกๆด้วยความสงสัยเขาจึงได้เงยหน้าขึ้นไปมองด้านบนก่อนจะพบว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเขาในตอนนี้เป็นตัวประหลาดบางอย่างที่มีความสูงประมาณ2 เมตรศีรษะของตัวประหลาดนั้นดูโล่งๆอวัยวะบนหน้าตาก็ดูผิดแปลกและน่ากลัวยิ่งกว่าอะไรดีสัตว์ประหลาดตัวนั้นได้ทำท่าจุบปากเพื่อไม่ให้ชายหนุ่มส่งเสียงก่อนที่จะยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆโชคดีที่เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาก่อนไม่อย่างนั้นแล้วในฝันนั้นอาจจะน่ากลัวยิ่งกว่านี้ก็ได้
การ์เน็ตเฮาส์ถูกขนานนามว่าเป็นบ้านที่น่ากลัวมากที่สุดในแคนซัสว่ากันว่าที่นี่มีปีศาจจำนวนมากคอยรังควานผู้ที่เข้ามาอยู่อาศัยจนคนเหล่านั้นเกิดความกลัวกันไปหมดเจษและแมนดี้พร้อมกับทีมงานจึงได้รับภารกิจให้ช่วยมาตรวจสอบและปกป้องบ้านจากปีศาจเหล่านั้นว่าแล้วพวกเขาก็ไม่รอช้าและสำรวจไปทั่วบ้านทันทีก่อนที่ในจังหวะนี้จะมีเสียงกระดิ่งดังขึ้นมาอย่างเป็นปริศนา We are at the Garnet House. I've been here before, so this house may look familiar to you. Honestly, like that was the beginning of Ghost Club. It was one of my first, like, Last time? 1,000%, yeah. Okay, that's weird. I was talking to Mandy earlier. Then Dude, it just like open your mind. hello. Can you do it one more time, please? ต่อมาหนุ่มสาวก็ได้ยินเสียงอุปกรณ์ของพวกเขาดังมาจากห้องใกล้ๆเธอคนนี้จึงได้เดินเข้าไปดูแต่ตอนนั้นเองก็ได้มีตุ๊กตาตัวหนึ่งที่มันก็ได้ตกลงมาจากเก้าอี้และเก้าอี้ตัวนั้นมันก็ได้โยกเองเหมือนมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นไปนั่งมันซึ่งก็ทำเอาคนเหล่านี้ผวาใจมาก I thought it was like another spirit talker. I didn't know it was a motion thing. Oh my god, my camera didn't fucking. I don't think I can. Oh my god. No, I fucking did not, dude. No, I fucking did not. It's interesting because I was gonna say I wasn't gonna pick her up because I wanted to see something else get thrown. I cannot believe that the timing of that. ต่อมาขณะที่หนุ่มคนนี้กำลังเดินลงบันไดเขาก็รู้สึกว่าตัวเองถูกผลักจนเมื่อหันมามองเพื่อนก็พบว่าไม่มีใครผลักเขาเลยดูเหมือนว่าชายคนนี้จะถูกปีศาจเล่นงานมากที่สุดเพราะตอนนี้ก็ได้มีตุ๊กตาตัวหนึ่งตกลงมาใส่หัวของเขาอย่างรุนแรงขณะที่กำลังทำการสื่อสารกับปีศาจจู่ๆสิ่งของณบริเวณนั้นก็ขยับโยกย้ายจนทุกคนตกใจ At the same time. Are you okay? I think someone tried to push me. You just fucking almost went down. Be careful. I am Hold on, gonna please kick be this guy's careful. ass. What's that? Like wallpaper. Like. Yeah. But Could have been something like that. Yeah. What the fuck? It just fell on my head. That doll just fell on my head. Oh no way. I wasn't moved. Like I hope you got the camera on me. It just felt like I. ช่วงสุดท้ายหญิงสาวคนนี้ก็ทำพิธีกรรมขับไล่ปีศาจจนเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นเธอบอกว่าอาจจะมีปีศาจบางตัวได้หายไปจากบ้านหลังนี้แล้ว Easier. However, we're working against something here. Dark energy everywhere. Yeah. Yep. Her presence may still be felt around here, but we are going to get her over to the other side into the light. Please help her see the light. Please help her cross over. Coffin. You're not allowed to enter. You're not allowed to enter. You're not allowed to class. ในประเทศอินโดนีเซียหรือมาเลเซียพวกเขาจะมีผีในความเชื่อของตนเองแต่จะมีผีอยู่ชนิดหนึ่งที่พวกเขาต่างก็บอกกันว่าเป็นผีที่มีความน่ากลัวมากนั่นก็คือผีโพคองโดยผีโพคองเป็นผีที่มีผ้าสีขาวห่อรอบตัวเหมือนกับศพโดยชาวอินโดนีเซียเชื่อว่าโพคองนั้นเป็นตัวแทนของวิญญาณที่ติดอยู่ในความตายนั่นเองเบด้าเองก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าในป่าที่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านของเขานั้นมีผีโพคองอยู่มากมายหลายตนพอเขาโตขึ้นเบด้าก็อยากจะเข้าไปพิสูจน์ด้วยตนเองว่าผีเหล่านั้นมีอยู่ในป่าจริงหรือไม่พอเข้ามาถึงป่าแล้วเขาก็จอดรถแล้วเดินเข้าไปข้างในซึ่งบรรยากาศตอนนี้ก็เงียบสงัดอีกทั้งบริเวณรอบๆก็ดูมืดอย่างมากยิ่งทำให้ความหลอนของที่นี่ทวีคูณมากขึ้น Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back Beda Alam Ribuan. Mas Alam, di sana ada pocong yang sering nongol dan suka menghadang orang kalau lewat sini. หลังจากเดินสำรวจไปเกือบ15นาทีในที่สุดเบด้าก็ได้สังเกตเห็นกับรูปร่างอะไรบางอย่างที่อยู่ในความมืดเมื่อซูมกล้องเข้าไปก็พบว่าสิ่งนั้นมีลักษณะที่ดูคล้ายคลึงกับผีโพคองอย่างมากเพียงไม่นานผีตนนั้นก็ได้กระโดดแล้วหลบหายไปหลังต้นไม้พอเบด้าเดินตามไปดูเขาก็ไม่เจอใครที่อยู่ตรงนั้นแล้ว Astagfirullahaladzim. La haula wala quwata illa billah. Jelas gak teman-teman tuh? Tuh. Allahu Akbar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 .
Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. ดีได้รับวิดีโอมาจากอีเมลซึ่งส่งมาโดยแฟนคลับชาวจอร์เจียคนหนึ่งโดยเนื้อหาในคลิปจะเกี่ยวกับชายแปลกคนหนึ่งที่เขาอาศัยอยู่ในป่าว่ากันว่าชายคนนั้นมักจะส่งเสียงกรีดร้องดังนานกว่า1 ชั่วโมงชาวบ้านที่ขับรถผ่านไปผ่านมาจึงเกิดความรำคาญและแจ้งให้เจ้าหน้าที่ช่วยมาตรวจสอบในวันนั้นเองก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้ถูกส่งตัวมาลงพื้นที่เมื่อมาถึงแล้วเขาก็มองไปรอบๆว่าชายแปลกคนนั้นอยู่ที่ไหนจนกระทั่งที่เขาเดินมาถึงทางแยกเจ้าหน้าที่ท่านนี้ก็ได้หันไปทางด้านขวาแล้วเขาก็ส่องไฟไปกระทบกับรูปร่างของใครคนหนึ่งที่คาดว่าน่าจะเป็นชายแปลกที่ส่งเสียงกรีดร้องแต่เหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่พบเจอกลับรุนแรงยิ่งกว่านั้นเมื่อจู่ๆรูปร่างดังกล่าวได้ลุกขึ้นและเหมือนว่าจะพุ่งเข้ามาหาเจ้าหน้าที่ท่านนี้ด้วยซึ่งคลิปดังกล่าวก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ไม่รู้ว่าชายแปลกคนนั้นจะเข้ามาทำร้ายเจ้าหน้าที่หรือไม่เพราะหลังจากนั้นก็ไม่มีใครรับรู้ถึงเหตุการณ์นี้เลยและไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่คนนี้จะเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้างอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์หรือกดติดตามให้กับช่องหลอนก่อนนอนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมสวัสดีครับ